วันนี้เราจะไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ แล้วอากาศแบบว่ามืดได้อีกค่ะ มืดมาก มืดแบบว่าพายุเข้าลูกที่3ต้องรอดนะคะทุกคนเราต้องรอดไปรับพี่ตุ๊กก่อนค่ะมีคุณไม่ปัดขนตาอายไลเนอร์นะคะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปภูเก็ตไม่น่าใช่ แล้วเสียงที่ดังอยู่คือพยากรณ์อากาศนะคะมรสุมเข้าค่ะฝนตกหิวป้าเขาไม่ทนแล้วค่ะทุกคนไปค่ะเดินทางต่ออยู่กลางทางมาอยู่กลางทางมาอยู่เลยเนี่ยน่าจะรู้อยู่เราคันเล็กสมีนึงพูดแล้วน้ำสูงมากเลยอ่ะเราจะเห็นน้ำสูงแบบได้ท่าดีเลยค่ะน้ำสูงมากค่ะเกษตรกรถ้าไม่ทำนาก็คงจะชื่นใจ เรามาซื้อเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ เธอไม่ส่งเครื่องดื่มบ้างเลยวีซี่บำรุงผิวค่ะ ออร่ามา เรามาเดินแมคโครเขาใหญ่ เมื่อกี้วัดอุณหภูมิเราใช้หน้าผากนะทุกคน เรายังเข้าใจอะไรผิดๆอยู่ เราเข้าใจผิดแต่ไม่เป็นไรหรอกคนเราพลาดกันได้เรามาดูวิวข้างนอกนะคะ ข้างนอกมีแบบสระว่ายน้ำข้างล่าง ว้าว อุ้ยแต่มันมืดแล้วนะตอนเนี้ยอาจจะเห็นแบบ อาจจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำมีเด็กมาเพิ่มแล้วค่ะ มีเด็กมาเพิ่มแล้วก็คุณแม่ ตื่นเต้นจังเลยได้เตียงใหญ่ ปีนขึ้นไปสิลูก น้องบอกว่าน้องปีนไม่ได้อุ้ยจริงไหมเนี่ย บอกให้ปีนกับปีน หนูฟังออกได้ยังไงคะ หนูรู้เรื่องแล้วนะหนูรู้เรื่องแล้วนะเอาบายบายกบมือหน่อยกบมือบายบาย บ๊ายบายยังไงบ๊ายบายยังทุกคนก็คือฝนตกไม่หยุดเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนทำไมเป็นอย่างนี้พายุเข้าวันที่เรามาเที่ยวบ้าบอเราเป็นผู้เสียสละนะคะ ท
กมากนะคะเด็กๆ แล้วฉันชอบอะไรซื้ออันนี้ที่ยืน กาแฟก็อร่อยดีค่ะร้านน่ารักมากเลยนะคะ ร้านนี้ร้านแลบบิดคาเฟ่แต่ฝนก็คือตกก็คือต้องร่มกันหมดนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ สองคนนั้น ขโมยร่มค่ะ ถูกสองคนนั้นถูกขโมยร่มไปแล้วอะน่าสงสารจังเลยไปกิน ก็ไม่ ข้าว กล้า ดีกว่าไปร่มคนอื่นเพราะฉันเป็นคนดีแม่นางฟ้านางสวรรค์คนดีขนาดนี้ใช่ คนดีขนาดนี้ฝนก็ตกใส่ฉัน Oh no! ไม่พายุเข้า มาอยู่ภูเก็ตแล้วนะมาที่ร้านขนมจีนน้ำยาปูค่ะคราวที่แล้วเรามาเราหาไม่เจอนะคะเพราะว่าร้านอยู่ลึกเกินไปทะเลหมอกบนดอยกำลังจะลอยลับอีกแล้ว ไปที่ไหนก็คือฝนตกที่ Oh no! สองคนนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะเขาใส่เสื้อผ้ามาสีเดียวกันนะคะรู้ว่าเป็นตัวประหลาดนะคะ ใกล้กลับก่อนกลับนะคะ ขออนุญาตเช็คน้ำป่าไหลหลากนิดนึงเกือบตายค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่มองกล้องไม่มองทางอู้ตะไคร่เยอะไปดูน้ำป่าไหลหลากกันนะคะ าวที่ร้านอะไรนะคะพี่ตุ๊ก บ้านไม้ชายน้ำค่ะ ระเบียงไม้ชายหรือบ้านไม้ชาย บ้านไม้ชายน้ำอ่านจากชื่อป้ายเมื่อกี้เลยว่าความจริงก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแล้วก็คิดเอาเขาพามาเขาบอกว่าน้ำจะท่วมสะพานแล้ว เขาพาเข้ากลับไปอี คน กร อื่น อ ก็ บ พากันกลับหมดแล้ว แต่ว่าเราเป็นคนนอก ท่องเที่ยวก็คือยังอยู่ คืออะไร งงมาก ร้านสวยมาก ค
วยกว่าพวกเราก็ร้านนี่แหละ สวยมากเลยค่ะทุกคนคือมันใช่เวลามานั่งกินชิวๆริมน้ำไหมจ๊ะอยากให้ดูแม่น้ำที่กำลังขึ้นด้วยจ้ะ ทำไมอันนี้ ก็คือน้ำที่กำลังจะท่วมหลังชาวบ้าน คือคนที่นี่เขาออกไปกันหมด ก็คือนักท่องเที่ยวก็คือเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่าน้ำจะท่วมสะพาน แต่ก็ข้ามสะพานกลับมางงมาก เราจะกลับขอนแก่นบ้านเกิดของเราแล้วนะคะทุกคน บ้านเกิดขอนแก่น